สวัสดีค่ะเด็กๆวันนี้วิชาภาษาไทยป .2 นะคะครูนูจะพาเด็กๆเรียนเรื่องสระมาต่อเรื่องสระนะคะให้เตรียมหนังสือเล่มนี้ค่ะหลักภาษาเล่มสีน้ำเงินหน้าตาเป็นแบบนี้นะคะให้เด็กๆไปหยิบมาค่ะเรียนเรื่องสระสระก็จะมีเสียงสั้นเสียงยาวเรามาดูกันเลยค่ะ แล้วก็คิดตามนะว่าเด็กๆรู้จักสระอะไรบ้าง แล้วสระเหล่านั้นเขียนแบบไหนกันนะ ไปดูกันเลยค่ะ สระอัวอาแปะตัวขาวจัวนั่งตบยุงเสียงดังพัวสระอัวซื้อตัวจะไปเชียงใหม่ปลอดภัยชัวร์ไปกับรถทัวร์สระเอียน้องเมใส่เกียร์มุ่งหน้าไปกินปอเปียะสระเอียอาเสียเจอแมวเจ้าแมวอยากเล่นก็เลยเลียแขนสระเอือเสือมันอยากกินเนื้อเข้าป่าล่าเหยื่อมาเป็นอาหารสระเอือเป็นอีกหนึ่งสระห้ามลืมต้องไปท่องจำไหนใครตอบได้บ้างว่าสระเสียงสั้นและสระเสียงยาวได้แก่สระตัวใดบ้างสระทั้ง32เสียงว่าสระเสียงสั้นและสระเสียงยาวมีอะไรบ้างไปดูพร้อมๆกันเลยนะคะสระเสียงสั้นสระอะสระอิสระอึสระอุสระเอะสระแอะสระโอสระออสระอัวสระเอียสระเอือสระเอสระอามสระไอไม้มะลายสระไอไม้ม้วนสระอาวตัวรึตัวลึและสระเสียงยาวประกอบไปด้วยสระอาสระอีสระอือสระอูสระเอสระแอสระโอสระอสระอัวสระเอียสระเอือสระเออตัวรือตัวลือได้ทราบกันแล้วว่าสระตัวใดเป็นสระเสียงสั้นสระตัวใดเป็นสระเสียงยาวตอนนี้ได้เวลาของเกมแสนสนุกกันแล้วล่ะค่ะเราจะมาสนุกไปกับเกมกันนะคะจงเลือกคำตอบที่ถูกต้องเรามาดูเฉลยไปพร้อมๆกันนะคะสระเสียงสั้นประกอบไปด้วยสระอะสระอิสระอึสระอุสระเอะสระแอะสระโอสระออสระอัวสระเอียสระเอือสระเอสระอามสระไอไม้มะลายสระไอไม้ม้วนสระอาว
ตัวรึตัวลึและสระเสียงยาวประกอบไปด้วยสระอาสระอีสระอือสระอูสระเอสระแอสระโอสระอสระอัวสระเอียสระเอือสระเออตัวรือตัวลือต่อไปเรามาทบทวนองค์ประกอบของสระกันนะคะสระมีทั้งหมด32เสียงประกอบด้วยสระเสียงสั้นและสระเสียงยาวสระเสียงสั้นสระอะสระอิสระอึสระอุสระเอะสระแอะสระโอสระออสระอัวสระเอียสระเอือสระเออสระอามสระไอไม้มะลายสระไอไม้ม้วนสระอาวตัวรึตัวลึและสระเสียงยาวประกอบไปด้วยสระอาสระอีสระอือสระอูสระเอสระแอสระโอสระอสระอัวสระเอียสระเอือสระเออตัวรือตัวลือเรามาดูเฉลยไปพร้อมๆกับคำอธิบายกันนะคะสระมีทั้งหมด32ตัวแบ่งเป็น2เสียงคือสระเสียงสั้นและสระเสียงยาวสระเสียงสั้นมีทั้งหมด18ตัวและสระเสียงยาวมีทั้งหมด14ตัวสระเอาจัดอยู่ในสระเสียงสั้นเพราะมีพื้นเสียงสั้นน้องๆมาลองออกเสียงสระเอาพร้อมๆกันนะคะสระเอาอีกทีนะคะสระเอาสระโอมีวิธีเขียนทั้งหมด4ขั้นตอนดังนี้ขั้นที่1ขั้นที่2ขั้นที่3ขั้นที่4สระแอจัดอยู่ในสระเสียงยาวเพราะมีพื้นเสียงยาวน้องๆลองมาออกเสียงสระแอพร้อมๆกันนะคะสระแออีกทีนะคะสระแอสระอะมีวิธีเขียนทั้งหมด2ขั้นตอนดังนี้ขั้นที่1ขั้นที่2เป็นอย่างไรกันบ้างคะเขียนกันได้ไม่ยากเลยใช่ไหมคะน้องๆจะต้องหมั่นฝึกเขียนอยู่เป็นประจำนะคะเพราะการหมั่นฝึกฝนอยู่เป็นประจำนอกจากจะทำให้น้องๆจำวิธีการเขียนที่ถูกต้องได้แล้วนั้นยังจะทำให้น้องๆมีลายมือภาษาไทยที่สวยด้วยนะคะหลังจากที่เด็กๆดูคลิปเสร็จแล้วเรียนเรื่องเสียงสระเสียงสั้นเสียงยาวไปแล้วรู้จักสระแล้วทีนี้เอาหลักภาษาขึ้นมาแล้วเปิดหน้าที่11นะคะ11แต่ว่าก่อนที่เด็กๆจะทำหน้า11
เด็กๆสามารถไปทบทวนโดยอ่านที่หน้า 8 ก่อนนะคะ อ่านที่หน้า 8 ว่าสระเสียงสั้นมี 18 เสียง สระเสียงยาวมี 14 เสียง มีตัวอะไรบ้าง และตัวที่หน้าตาแบบนั้นน่ะเขาเรียกว่าสระอะไรนะคะ แล้วเด็กๆค่อยมาทำหน้า 11 หน้า 11 ไม่ยากเลยเขาให้เด็กๆวงกลมพร้อมอักษรหน้าคำตอบที่ถูกต้องจะเป็นแบบนี้ เด็กๆก็เลือกเอาเลยว่าจะเอาอันไหนดีนะกอไก่ขอไข่หรือคอควายหรืององู มีทั้งหมด10ข้อนะคะถ้าเด็กๆทำเสร็จแล้วเก็บไว้ดีๆอย่าให้หนังสือหายนะลูกนะฝึกอ่านหนังสือทุกวันตั้งใจเรียนเป็นเด็กดีของคุณพ่อคุณแม่นะคะที่อยู่ที่บ้านและอย่าลืมคิดถึงครูนูด้วยนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะบ๊ายบาย